จะดีกว่าไหมถ้าเพื่อนๆลดเวลาในการตัดต่อคลิปด้วยการตัดต่ออัตโนมัติแบบง่ายๆเดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆทำกันครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆอีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตัดต่อคลิปด่วนทันใจแล้วก็เอาไปทำไฮไลท์คลิปใน YouTube ของเพื่อนๆก็ได้ด้วยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับสำหรับแอปที่ผมจะใช้ตัดต่อในวันนี้ชื่อ GoPro Quick Video Editor นะครับซึ่งผมก็เคยสอนไปก็นานแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตในปี 2023 แบบรวดเร็วเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับว่าแอปนี้จะดาวน์โหลดได้เฉพาะฝั่งของ iOS Android ก็สามารถดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกันครับเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาในแอปใหม่นะครับก็เขาก็จะถามนิดหนึ่งว่าเพื่อนๆมี GoPro หรือเปล่าเพื่อนๆก็ตอบว่า No ไปเลยนะครับซึ่งหน้าตาแอปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับด้านล่างจะมีคำว่า Mural Media นะครับ Studio แล้วก็ GoPro นะครับซึ่งวันนี้ผมจะใช้ในหมวดหมู่ของ Studio นั่นเองครับวิธีการตัดต่อนะครับให้เพื่อนๆไปกดที่เครื่องหมายบวกที่เป็นสีฟ้าเป็น Create and Edit ซึ่งถ้าเพื่อนๆเพิ่งใช้แอปนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็จะต้องกดทำการอนุญาตให้เข้าสู่คลังภาพของเพื่อนๆนั่นเองครับก็กดไปเลยเนาะจากนั้นนะครับด้านบนจะมีคำว่าแอปมีโฟนและมีคำว่า Cloud ซึ่งในวันนี้ผมจะใช้ในหมวดหมู่ที่เป็นโฟนนะครับเป็นคลิปที่อยู่ในคลังภาพของเพื่อนๆนะครับผมก็ได้ทำโฟลเดอร์เอาไว้แล้วที่คลังภาพนะครับเป็นชื่อคำว่า Sport นี้เนาะกดเข้าไปจากนั้นก็จะมีคลิปเกี่ยวกับกีฬาที่ผมถ่ายเอาไว้เป็นแบบคลิปสั้นๆนะครับผมจะเอามาเรียงต่อกันโดยที่ผมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้แอป Quick จัดการให้อัตโนมัตินะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถกดทีละคลิปหรือกดทั้งหมดของวันที่เพื่อนๆเพิ่มเข้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจากนั้นกดที่ Create My Edit นะครับรอสักครู่หนึ่งเขาก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็โผล่หน้าตาการตัดต่อมาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโผล่มาให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นแบบอัตโนมัติกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆสามารถแตะที่หน้าจอด้านบนตรงนี้แล้วกด Pause นะครับเพื่อทำการหยุดนะครับด้านล่างส่วนแรกเพื่อนๆสามารถที่จะแตะเข้าไปทำการแก้ไขข้อความนะครับแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปแตะแล้วก็สามารถกลับมาแก้ไขข้อความได้เช่นเดียวกันแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องขวามือจะมี duration เพื่อนๆสามารถกำหนดให้ข้อความแสดงแบบสั้นแบบธรรมดาหรือแบบยาวๆไปเลยนะครับซึ่งในส่วนนี้ผมใช้เป็นแบบธรรมดานะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องจากนั้นเพื่อนๆสามารถเลื่อนไปทางขวาแล้วก็ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับในวันนี้ผมจะทำแบบวิธีเร็วๆผมจะปิดเสียงทั้งหมดที่อยู่ในคลิปให้เพื่อนๆเลื่อนด้านล่างนี้นะครับจะมีคำว่า volume อยู่แตะเข้าไป1ครั้งเลือกคำว่า mute ในกรณีที่อยากปิดเสียงทั้งหมดหรือ mix จะเป็นการปรับให้มีเสียงเล็กน้อยหรือมีการบูสต์เสียงที่อยู่ในคลิปวิดีโอในตัวอย่างนี้ผมจะปิดทั้งหมดนะครับวิธีการปิดทั้งหมดของทุกคลิปเราสามารถเลือกเป็นเครื่องหมายถูกต้อง2อันชิดกันแบบนี้นะครับเขาก็จะให้เลือกว่า apply to all clip ก็จะถูกปิดเสียงทั้งหมดแล้วนั่นเองครับในส่วนนี้เพื่อนๆอยากจะใส่ฟิลเตอร์ให้กับคลิปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับชอบฟิลเตอร์ไหนก็เลือกตามที่ต้องการได้เลยและอยากจะทำให้ฟิลเตอร์นี้ไปอยู่ทุกคลิปก็สามารถกดที่ apply to all ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าไม่อยากเลือกก็ให้เลื่อนมาข้างหน้าสุดกด no filter แล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องเท่านี้ก็ไม่มีการปรับฟิลเตอร์แล้วหรือเพื่อนๆจะไปที่ adjust clip นะครับเพิ่มความสว่างให้กับคลิปหรือแบบออโต้ก็ตามที่เพื่อนๆต้องการถ้าในส่วนของออโต้โอเคทั้งหมดเราก็สามารถเลือกทั้งหมดได้นะครับ apply to all clip ก็จะเป็นการปรับออโต้ให้กับทุกคลิปที่เพื่อนๆถ่ายมานะครับเสร็จแล้วกดปุ่มด้านบนครับเราสามารถเลื่อนแถบตรงนี้นะครับมาข้างหน้าสุดและกด play ดูได้จะเป็นรูปแบบตัวอย่างให้ดูพร้อมกับมีเสียงเพลงเบาๆอยู่นะครับแถบด้านล่างนะครับจะมีคำว่าธีมเพื่อนๆสามารถแตะเข้าไปแล้วก็เลือกเทมเพลตที่มีมาให้นะครับสามารถใช้ได้เลย
ก็ลองแตะดูแล้วก็รอเขาพรีวิวให้ดูสักเล็กน้อยชอบอันไหนก็ใช้อันนั้นไปเลยนะครับถัดมาเป็นหมวดหมู่ของเสียงมิวสิกเพื่อนๆสามารถใช้เสียงที่อยู่ในแอป Quick ก็ได้นะครับแต่แนะนำแบบนี้ครับว่าเสียงที่อยู่ในแอปทั้งหมดนี้อาจจะติดลิขสิทธิ์ถ้าเพื่อนๆเอาไปลงยังแพลตฟอร์มอื่นเช่น YouTube หรือว่า Facebook นั่นเองครับในกรณีนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการเอาคลิปไปลง YouTube ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดเสียงจาก YouTube Studio ซึ่งสามารถดูที่คำอธิบายใต้คลิปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้สำหรับแหล่งการดาวน์โหลดเสียงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นั่นเองครับวิธีการนำเสียงที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาด้านขวานี้จะมีลูกสัญลักษณ์ที่เป็นตัวโน้ตสีฟ้าๆแตะเข้าไปนะครับจะมี GoPro Music อยู่แล้วเราให้เลือกเป็นคำว่า My Music จากนั้นไปที่คำว่า Import นะครับแล้วก็เลือกเมนูไฟล์ที่อยู่ฝั่ง iOS แล้วก็เลือกเสียงที่เพื่อนๆต้องการเช่นเสียงนี้สามารถกดฟังก่อนก็ได้เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกเพื่อนำเข้าสู่การตัดต่อนะครับเสียงก็จะถูกมาอยู่ในการตัดต่อเรียบร้อยแล้วถัดมาจะเป็น range นะครับก็คือความยาวของคลิปจะมีแนะนำอยู่ลักษณะที่เป็นแบบ Instagram แบบ Suggest หรือว่าเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับการตัดต่อหรือจะเอาเสียงยาวทั้งหมดก็ได้ซึ่งผมแนะนำให้เป็นตัวที่อยู่ตรงกลางที่เป็น Suggest นะครับหรือว่า Success เนาะเสร็จแล้วด้านขวาสุดนะครับจะเป็น Format ก็คืออัตราส่วนให้เพื่อนๆเลือกอัตราส่วนของคลิปอยากได้อัตราส่วนเท่าไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับในตัวอย่างนี้ผมใช้เป็น16:9นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นตอนท้ายจะมีคำว่า GoPro อยู่อยากจะเอาออกง่ายนิดเดียวให้ไปที่แถบ Timeline แล้วเลื่อนไปท้ายสุดแตะที่คำว่า GoPro กดที่รูปดินสอแล้วเลือกคำว่า Disable เสร็จแล้วกดปุ่มดันก็จะหายไปแล้วสำหรับวิธีการส่งออกเพื่อนๆจำเป็นจะต้องเซฟก่อนนะครับด้านบนจะมีปุ่มเซฟอยู่กดไป1ครั้งแล้วก็กดคำว่า Got it จะมีอยู่3ปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มแรกก็คือการกลับไปตัดต่ออีกครั้งหนึ่งปุ่มที่2คือการส่งออกและปุ่มที่3เป็นปุ่มออปชันต่างๆนะครับซึ่งจะมีการใส่ไตเติลมีการทำซ้ำและอันสุดท้ายก็จะเป็นการลบโปรเจกต์นี้ออกไปนะครับให้ส่งออกใช้กดปุ่มลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้แล้วเลือกคำว่า Save to Photo ในสัดส่วนนี้เพื่อนๆสามารถกดที่ฟันเฟืองแล้วเลือกคำสั่งอื่นๆนะครับอยากจะให้บันทึกลักษณะแบบไหนในส่วนของโค้ดผมแนะนำเป็น S264 นะครับสามารถใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ความละเอียดที่ 1080p จากนั้นกดปุ่ม Continue ครับเขาก็จะทำการเซฟหรือว่าทำการ Export คลิปไปยังแกลเลอรี่หรือว่าคลังภาพของเรานั่นเองครับในส่วนนี้ช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปวิดีโอเพื่อนๆด้วยนะครับเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดปุ่มกลับได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการตัดต่อคลิปแบบง่ายๆสั้นๆเพื่อเอาไปทำไฮไลท์ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็เอาคลิปสงกรานต์เพื่อนๆโยนใส่แล้วก็สามารถตัดต่อได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ